โหลมด้วยวันนี้เรามาเอาพึ่งกลางสายลมเลย แต่ยังไม่ฝนแต่ลมแรงมากเลย ไม่รู้ว่าจะถ่ายได้นานแค่ไหนนะมองไม่เห็นอ่ะวิลมแรงมากเลยวิมองไม่เห็นโอ้ดูลมดูลมโอ้ยลมโคตรแรงมาครับมาเจอกันเสร็จแล้วห้อยลงมาแล้วเรียบร้อยโอเคต้องทำเวลาหน่อยฝนตกไม่ถึง5 นาทีนะพี่น้องเสร็จแล้วลงแล้ว